สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้วันนี้เราจะมาดูประสิทธิภาพของรถถัง VT4 และ T84 Offload M ที่คล้ายกันแต่มีบางอย่างที่แตกต่างกันที่กองทัพไทยใช้กันค่ะมาดูรายละเอียดของรถถังทั้ง2รุ่นใน3องค์ประกอบหลักนั่นก็คือความสามารถทั่วไปพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ความคล่องตัวและสุดท้ายความสามารถในการป้องกันค่ะรถถัง VT4 เป็นรถถังรุ่นส่งออกของรถถังรุ่นที่3ของจีน Type 99A ที่มีพื้นฐานมาจากรถถัง T72 ของโซเวียตและรถถัง T84M เป็นรถถังรุ่นอัปเกรดของรถถัง T84 ของโซเวียตซึ่งทั้ง2รุ่นมีการพัฒนาจากพื้นฐานโดยทั่วไปของรถถังโซเวียตอย่างไรก็ตามรถถังทั้ง2รุ่นได้รับการติดตั้งระบบที่พัฒนาขึ้นจากระบบดั้งเดิมและพัฒนาจนมาเป็นโมเดลใหม่รถถังทั้ง2รุ่นยังมีสิ่งที่เหมือนกันในแง่ของโครงสร้างภายในและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของรถถังโซเวียตสิ่งแรกที่เหมือนกันนั่นก็คือรถถังทั้ง2รุ่นมีการติดตั้งช่องใส่กระสุนพร้อมยิงอัตโนมัติและมีพลประจำรถทั้งหมด3นายคือผู้บังคับบัญชาการรถถังพลปืนและพลขับติดตั้งปืนสมูทบอล125 มม.เป็นปืนหลักช่องใส่กระสุนพร้อมยิงอัตโนมัติมีลักษณะที่แตกต่างกันเล็กน้อยจากระบบเก็บกระสุนในตัวป้อมซึ่งส่วนใหญ่ใช้ในประเทศตะวันตกคุณลักษณะของระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติโดยเก็บกระสุนไว้ในตัวป้อมคือความสามารถในการเอาตัวรอดของลูกเรือเพิ่มขึ้นเนื่องจากการถูกระเบิดโดยการวางกระสุนไว้ด้านหลังป้อมปืนในขณะที่ข้อเสียก็คือมันค่อนข้างที่จะโดนตรวจสอบและเห็นได้ง่ายเนื่องจากขนาดของป้อมปืนที่เพิ่มขึ้นในทางกลับกันประเภทช่องใส่กระสุนพร้อมยิงอัตโนมัติที่อยู่ด้านล่างของศูนย์กลางของรถถังมีข้อเสียคือการลดความสามารถในการเอาตัวรอดของลูกเรือเนื่องจากกระสุนจะระเบิดเมื่อรถถังถูกกระสุนเจาะทะลุแต่ก็มีข้อดีคือได้ลดขนาดของรถถังและข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือสามารถยิงได้อย่างรวดเร็วเนื่องจากกระสุนถูกโหลดไว้ล่วงหน้าในที่โหลดอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วรถถัง VT4 ซึ่งสามารถบรรจุกระสุนได้ทั้งหมด38นัดมีกระสุน22นัดจากทั้งหมด38นัดที่ติดตั้งบนช่องโหลดอัตโนมัติและรถถังออฟโหลดมี28นัดจากทั้งหมด46นัดที่ติดตั้งในช่องโหลดอัตโนมัติลักษณะทั่วไปอย่างที่2คือรถถังทั้ง2รุ่นใช้ขีปนาวุธนำวิถีนอกเหนือจากกระสุนเจาะเกาะ AP กระสุนหัวระเบิด HE แบบหัวระเบิดแรงสูงผสมกระสุนแบบกระจายสะเก็ดรถถังทั้ง2รุ่นมีความสามารถในการใช้ขีปนาวุธนำวิถีด้วยเลเซอร์ในระยะพิสัย5กิโลเมตรซึ่งสามารถยิงจากปืนใหญ่125 มม.และติดตั้งปืนกลขนาด 12.7 มม.แบบควบคุมระยะไกลจากภายในตัวรถให้ความสามารถในการโจมตีเพิ่มเติมกับเป้าหมายทั้งทางภาคพื้นและทางอากาศและรถถังทั้ง2รุ่นมีฟังก์ชัน Hunter Killer ซึ่งจะเล็งปืนหลักไปที่รถถังของศัตรูโดยอัตโนมัติเมื่อผู้บังคับบัญชาตรวจพบศัตรูดังนั้นจึงสามารถยิงได้อย่างรวดเร็วและโจมตีได้หลายเป้าหมายรถถังทั้ง2ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 1,200 แรงม้าน้ำหนักของรถถัง VT4 อยู่ที่52ตันและน้ำหนักออฟโหลดอยู่ที่46ตันรถถังออฟโหลดมีอัตราส่วนกำลัง26แรงม้าต่อน้ำหนักตันได้รับการประเมินว่ามีความคล่องแคล่วในทันทีได้ดีกว่าอย่างไรก็ตามไม่มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญในความเร็วของรถถังทั้ง2รุ่นด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ70กิโลเมตรบนถนนลาดยางและ 40-50 กิโลเมตรบนทางวิบากเมื่อเทียบกับรถถังยุคที่3ส่วนใหญ่ที่ใช้เครื่องยนต์ 1,500 แรงม้ารถถังทั้ง2ยังขาดกำลังทางเครื่องยนต์เพราะมีแค่ 1,200 แรงม้าการป้องกันโดยพื้นฐานจะแบ่งออกเป็นว่ามีการใช้เกราะคอมโพสิตหรือไม่เกราะปฏิกิริยาแรงระเบิดหรือเกราะ ERA และระบบป้องกันตัวเชิงรุกหรือ APS รถถังทั้ง VT4 และ Offload ใช้เกราะคอมโพสิตหรือเกราะที่ประกอบด้วยชั้นวัสดุที่แตกต่างกันดังนั้นเราข้ามมาดูเรื่องเกราะ ERA และระบบป้องกันเชิงรุกของรถถังทั้ง2รุ่นกันค่ะเกราะ ERA หมายถึงเกราะเสริมที่ติดตั้งเพิ่มเติมที่ด้านนอกของรถถังเพื่อป้องกันอาวุธต่อต้านรถถังเป็นหลักอาวุธระเบิดวางอยู่ระหว่างแผ่นเหล็ก2แผ่นและเมื่ออาวุธต่อต้านรถถังชนกับเกราะอาวุธระเบิดจะระเบิดและอาวุธต่อต้านรถถังก็จะถูกทำลายในปัจจุบันเกราะ ERA ที่สามารถใช้กับรถถัง VT4 คือ FY2 FY3 และ FY4
เวอร์ชัน FY2 ที่ติดตั้งในรถถัง VT4 รุ่นแรกได้รับการออกแบบมาเพื่อป้องกันกระสุนหัวระเบิดและกระสุนเจาะเกราะในขณะที่รุ่น FY3 และ FY4 ได้รับการพัฒนาเพื่อป้องกันกระสุนหัวระเบิดกระสุนเจาะเกราะและกระสุนต่อต้านรถถังแบบหัวรบ2ชั้นความแตกต่างระหว่าง FY3 และ FY4 คือFY3 หนา 75 มม. และ FY4 หนา 85 มม. ซึ่งมีระดับการป้องกันที่แตกต่างกันเล็กน้อย มันเป็นเกราะปฏิกิริยาพร้อมการป้องกันเพิ่มเติมจากกระสุนหัวรบ2ชั้นกระสุนหัวรบ2ชั้นเป็นกระสุนที่พัฒนาขึ้นเพื่อต่อต้านเกราะ ERA ด้วยการติดตั้งหัวรบ2ชั้นหัวรบชั้นแรกจะระเบิดชุดเกราะ ERA และหัวรบชั้นที่2จะเจาะเกราะของรถถังเพื่อทำให้เกราะ ERA ถูกทำลายดังนั้นเพื่อปรับปรุงระบบป้องกันคุณต้องใช้เกราะ ERA FY3 หรือ FY4 ที่สามารถป้องกันกระสุนหัวรบ2ชั้นได้แต่กำลังของเครื่องยนต์ก็สำคัญเพราะน้ำหนักของเกราะก็เพิ่มขึ้นเช่นกันในทางตรงกันข้าม Opload ใช้เกราะ Rupenos 2 ที่พัฒนาขึ้นในยูเครนเกราะแบบนี้โดยพื้นฐานแล้วสามารถป้องกันกระสุนหัวระเบิดกระสุนเจาะเกราะกระสุนหัวรบ2ชั้นและคุณสมบัติคือสามารถติดตั้งได้หลายชั้นสามารถเสริมเพิ่มเกราะป้องกันได้3ชั้นบนป้อมปืนของรถถัง Opload และ2ชั้นที่ด้านหน้าของรถถังและด้านบนของป้อมปืนเพื่อป้องกันในส่วนที่สำคัญดังที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นกำลังของเครื่องยนต์มีความสำคัญในการเพิ่มการป้องกันเช่นเดียวกันต่อมาดูระบบป้องกันที่ใช้กับรถถังทั้งสองกันค่ะระบบป้องกันที่ใช้งานอยู่มี2ประเภทคือ Soft Kill และ Hard Kill Soft Kill คือการที่ใช้วิธีต่างๆเพื่อหวังให้ภัยคุกคามที่เข้ามานั้นไม่ได้ผลส่วน Hard Kill คือการทำลายภัยคุกคามที่เข้ามาโดยตรงวิธี Soft Kill เป็นแนวคิดที่จะปิดกั้นตาของศัตรูโดยการทำให้เรดาร์ของศัตรูใช้ไม่ได้ผลรบกวนอุปกรณ์อินฟราเรดหรือยิงระเบิดควันในทางกลับกันวิธี Hard Kill เป็นวิธีการที่สกัดกั้นวัตถุที่บินเข้ามาโดยตรงเช่น Iron Dome ของอิสราเอลระบบนี้ได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อป้องกันอาวุธต่อต้านรถถังโดยตรงเช่น RPG-7 ที่ยิงในพิสัยใกล้ระบบป้องกันแบบ Hard Kill มีอยู่ด้วยกัน2ประเภทคือแบบยึดอยู่กับที่หรือแบบป้อมปืนชนิดยึดติดอยู่กับที่ถูกติดตั้งไว้หลายทิศทางจึงตอบสนองทุกทิศทางพร้อมกันและมีความเร็วในการตอบสนองที่รวดเร็วแต่มีข้อเสียคือจำนวนกระสุนที่สามารถใช้ในแต่ละทิศทางมีจำนวนจำกัดแม้ว่าประเภทป้อมปืนจะไม่สามารถตอบสนองต่อหลายทิศทางพร้อมกันได้แต่ก็มีข้อดีคือสามารถตอบสนองได้อย่างต่อเนื่องวิธีการ Hard Kill ที่ใช้ในรถถัง VT4 และ Opload เป็นแบบยึดติดอยู่กับที่มีเครื่องยิง4จุดที่อยู่ด้านบนของรถถังเชื่อมโยงกับระบบเรดาร์เพื่อใช้ในการป้องกัน365องศาระบบป้องกันเชิงรุกของรถถัง VT4 มีชื่อว่า GL5 และระบบป้องกันเชิงรุกของ Opload มีชื่อว่า WATA ซึ่งติดตั้งระบบ Hard Kill ที่ทำลายเป้าหมายภายใน10เมตรสำหรับอาวุธที่เข้าใกล้ภายในระยะ100เมตรแต่อาวุธนี้ก็มีข้อเสียเหมือนอาวุธอื่นๆนั่นก็คือขีปนาวุธต่อต้านรถถังโจมตีแนวดิ่งเช่น US Javelin และขีปนาวุธต่อต้านรถถัง Spike ของอิสราเอลตลอดจนกระสุนเจาะเกราะสลัดครอบทิ้งเองทรงตัวด้วยคีบหาง APFSDS ไม่สามารถป้องกันได้ง่ายด้วยระบบ Hard Kill นี้นอกจากนี้รถถังทั้ง2รุ่นยังติดตั้งระบบ Soft Kill เช่นการติดตั้งเครื่องรบกวนสัญญาณและระเบิดควันเพื่อรบกวนเป้าหมายและยังติดตั้งระบบเพื่อป้องกันลูกเรือจากการโจมตีด้วยนิวเคลียร์เคมีและชีวภาพหรือ NBC ในการประเมินเปรียบเทียบโดยรวมของรถถัง VT4 และ Oploadรถถัง Opload ได้เหนือกว่าในด้านการป้องกันแต่รถถัง VT4 ได้รับการประเมินว่าเหนือกว่าในด้านระบบการควบคุมการยิงและสำหรับอนาคตของรถถังทั้ง2รุ่นเนื่องจากสถานการณ์ทางการเงินของยูเครนไม่ค่อยดีนะจึงคาดการณ์ว่ารถถัง VT4 จะมีความได้เปรียบเหนือกว่ารถถัง Opload ในแง่ของการพัฒนาเพิ่มเติมและการสนับสนุนในอนาคตวันนี้ก็ได้มาเปรียบเทียบรถถัง VT4 กับรถถัง Opload แล้วเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับรถถังทั้ง2รุ่นนี้และถ้าเกิดชมแล้วชอบรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ